ทักทายสบายดีตอนเช้าทุกคนมื้อนี้ก็ถือว่าเฮาอยู่ในป่าคือเก่ามานอนแต่คืนนี้หวานนี่คืนนี้ก็ได้กินนกช่องโตทุกคนเลยแต่ว่าเช้านี้ยังบ่ได้ยังเก็บโตอยู่พอดีหายิงน้อยเดียวกับพอดีหมู่มาครบเดือนแล้วก็ว่าวันกะเหาะเฮาโกรธมาทุกคนเลยสิพากันไปเจาะกะเหาะเดี๋ยวนี้เขาหมู่นำน้าไปก่อนแหละอัน FC อาจจะว่าบักมันเป็นเลิกเก่ากะเหาะเฮาโกรธนี่ไปเบิ่งนำกันทุกคนเลยเข้าสวนไปเจาะกะเหาะเฮาโกรธหกขนาดไว้โกนอันนี้บ่จังหวะตายแล้วยิงทึกเลยก็ยังมันไปอยู่ไปเลยหนูเนี่ยกับบุ้มห้าไม้จะตีโฟมกับบุ้มเยอะไปเลยแล้วว่ะไปเถอะไปกับช้ำเอาทำนี้เลยตัวที่ท้ายช้ำทันปะมาทางเก็บทางตายมันม้วนเข้าไปรถแล้วเนาะมันแล่นเลยตัวไล่บ่ครับไล่เลยรีบคนนี้เลยอัดไปเลยอัดแล้วอัดเถอะนี่อัดจนดีไปอัดตีทำบุบอยู่นี่เช้าทั้งมันพังเลยเท่ไม่ใช่พี่พังถึงแล้วมันเท่านี้มันวิ่งเลยทางออกเลยเห็นมาเลยนะว่าโคมคนซื้อเข้ามาเนาะเนาะถือโคมมาแล้วพอได้เยอะโคมทงนี่เนาะเด็กผมวอนไปบ่ได้นะหรอฉันเห็นแล้วว่าโคมนะมันก็อยู่แถวลืบแถวอะไรเหรอมาห้องนี้ก็บ่ได้มีนะไม้นี่ก็กูงัดไม้นี่ออกนะคือกัดอยู่นี่โลดบุบอยู่นี่ผมจะเอาไปเยี่ยมฮะนี่ผมมีมันมีก็มันแล้วนอนรู้ที่ไหนบ่เฮ้ยพี่เชษสมอยมันไปได้8 แกงแล้วยักษ์ว้าไก่โอ้ทางไหนใช่เดี๋ยวรู้พากันเจาะกระหอบกันกับไรซ้ำทุกคนว่าอัดไว้แล้วเหรอวะบ่าวทองคำเพิ่นว้าไปเจาะโกนสุดกระหอบเจ้าไปเถิงไปจักยิงตกมาแล้วได้ว่าตายแล้วว่าป้าไม่อยู่ค้างมาแล้วมันแล่นไปเขาโกนอัดแล้วมาชวนมูไปเจาะชมอยจัดหาเลาะทางไม้ทุกคนเลยพากันไปหาเลาะทางไม้แหละบอนนี้อาจจะแม่นนกกินน้ำลายทุกคนนะเขาหักไม้ใส่ช่วยเขาติดตั้งอย่างนี้เขาตั้งมาตีนกหักไม้ใส่จนเช็ดจนชวายเลยทุกคนเลยวันนี้ยังจังโตอยู่หากก็จะได้มาได้กระเด็นน้อยตัวหนึ่งกระเด็นน้อยถือตายกระเด็นน้อยตัวหนึ่งเมื่อลายเลยก็พากันมาเพิกกกมาให้ทุกคนเลยพอได้นกจะได้จักตัวเลยไปเบิ้งนกทุกคนนะมาได้น้อยลายชำเลิศเลยเขาเก็บนกที่แถวเก็บได้1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็ได้นก10 ปลายตัวทุกคนนะได้
ต้องคนเขตหน่อยเจ๋งสนุกนี่เนาะว่าผักโคโรบอกเป็นกันนี่คุ้งก็บอกนะคุ้งก็บอกได้กินทีนึงเลยได้ไหมโอ้ไม่ได้เรื่องโยพุ่งนี่ก็กินน่ะขนาดนี้ก็ร้อนเลยชี้ตะกันเล่นอะไรไปถือมาพร้อมโอ้ตัวเจ้านั้นเด็นกอันนี้แล้วว่านกเป้าน่ะเห็นมันหลายเด้ว่านกกระโตงน่ะมันสีเขียวไปดิเด้อะไรนกเขายิงเสาเดี๋ยวมันจะมาเนาะกีตาร์วู้เฮ้ยโอ้ยมาแล้วเนาะนกคำหอบ่แล้วน่ะมาเลยว่านกอยู่กระตารถว่ะมาแล้วนกอยู่กระตารถนะบ่ละแหน่มะนาวแล้วงงเลยพักเลยกินลูกนกกินลูกนกมดอยู่แล้วมึงมันได้บ่ปีงบ่ถือมาเมดแล้วบ่นี่นะถือมาเมดแล้วบ่ใช่ไหมเอาหมดแล้วครับมึงคอยดังเลยบ่ได้แต่กินนับก็เลยช่องโตว่ะเลือเพื่อนแล้วยังไงเนาะโอเคเขาเด้ก้อยมาเฮืองโพดก้อยผัดลายแล้วบ่เยอะเขาเลยได้เขาเช่าไปเขาเทงโย่ก้อยนี่น้อยมันเช่นเขายาตะแรงลุยต่อพูดมากของผมเลิกฟังหูไม่ยาวนี่เป็นมากว่าเป็นมันบอกชุกแล้วป่ะน้องกี่ห้าวห้องมันล่มนี่ถูกคำนี้ป่ะมันล่มพอดีให้ยังไม่ได้งานสักอาเตอร์คนนี้ได้อยู่โมเดลเห็นมัดงาเลยเป็นไปก็โตบอกเดี๋ยวไปอยู่นี่อยู่ตรงกันทุกชามทุกนี่ไม่เป็นเลยคุณน่ะมันมาพกไปเนี่ยไม่ได้ป่ะได้อยู่ตรงกันชามคนแล้วคนมาชงเอาไว้นี่ชงสิไปเนาะแต่เราเริ่มใหญ่จะมันเนี่ยเนาะชามันชี้มันก็ผู้ชาวบ่มันยังไงยามลื้อกับผู้ชาวบ่มันนกผู้ชี้ยาตกทิมกระยาเนาะใส่มาบุทิมกระยาไม่ให้ใช่ไหมทิมตอนนั้นพุงมันแม่กระตุกหินเนาะปลาสังทองเป็นคนโซ่สีมือทุกคนวันนี้สุดสีมือคนพาเนาะที่ชกโตกินแล้วได้เนาะชื่อไว้ดีกว่าไปชื่อเลยน้ำมันงานทำลงทิ้งเลยดูทำผลิตสดโอ้ยเนาะต้มดุ้งจะต้มใบเขาจะบอกมู่บุหันจะไปเอาส่งแซวเยอะเขาแห้งเลยเด้อจุดเด้อเยอะแห้งไปแล้วเริ่มลงดีเลยตาลายเลยตาลายละ
ต่อสะพานเพิ่นกระเทกกินลงไปแม่นไปต่อไปบัดนี้กินหญ้าล่ะบ่แม่นได้กินผักเสียกินหญ้า แบบล้วน อืมคำผู้ใดอันสดน้ำบ่พอก็เอาน้ำห้วยแล้วใส่เนาะ เลยซีได้กี่ข้าว โอ้ย เอ็งลูกอุ้ยเป็นโน่ มาเด้อกินข้าวเช้าเด้อแซ่บบ่เอ้ยเอาเป็นเท่งกินข้าวเช้าอยู่บ้าเขาเต่าคือเป็นไปนี่วะมันคือพวกกุ้นวะ ตัวนึงอยู่เสาเลยเนาะ เช้าเลยคือวันนึงอยู่คักหลีมันมัดนี่เด้อเสียแล้วชนน้ำไข่ได้แน่นั่งแจ้งนี่ครับโหกระเล่นบ่เนี่ยจะโหวะเป็นโหนกบ่บ่ปลาเลอโหนกกระเล่นเสีย มันกระโตงด้วยมันกระโตงด้วย กระตุ้นมาแล้วก็เริ่ม โลสักก็ได้ เอากันเนาะเอากันเสียดายลืมหาพอตะเกียบตะเป้มากับไว้ มาเขาสั่งแค่ไม่อย่างนั้นเขาบอก ขี่รถนอนกูเลยสั่งบ่นกให้เลยรับพื้นเดี๋ยวมงไปเอามงมือก็สวยนะเพราะว่ามันก็หอบคืนเลยคือเรื่องมันจะไปนั่นเลยจะไปเท่าเรื่องยามมาแห้งเลยนะเมื่อกี้เนาะ ยาวไม่บ่อยเลย ยามนั้นนะมาได้มากายทางแบนนี่เนี่ยแบนหอยรถจักรเลยทุกคนแบนนั่นนี่ว่ะกินเขาแล้วก็นั่งพักนั่นหนึ่งก็จะนั่งก็ลุยต่อทุกคนเลย ก็ได้เขา นกกำลังจะแช่อยู่เดี๋ยวนี้ แล้วเชียว ฮะ แล้วก็ได้กูนึกจะใช้ที่ผ้า ทีมงานก็เราไปน้ำอินเลยทุกคนเลยบางชูเลยพอยก็จะได้กินชมก่อนกินชมทุกคนเลยทีมงานเราเขาไปยิงนกเลยอันนี้ขึ้นจะชมตกเลยสวัสดีตกแล้วป่ะตกเลยอุ้ยเอาก็จากบาทคือว่ามันสีชมๆป่าอยู่มันไปถือน้ำอ้อยนาหวานมันถือแล้วเนาะชมมะนาวแล้วนิดนึงพี่น้องมาชมดูกันบ้าเป็นนอนนกเขาเขาต่อยทุกคนเลยกินข้าวยาแล้วก็ได้เสียงนกลายเท่าไรก็แค่เขาเดียวดกเอาก็เอาไม้ห้อยไว้หมดงามตกเลยทุกคนเลย2-3 ตัวเลยได้เดี๋ยวเกือบบ่เห็นเนาะนกเลี้ยวเรียบร้อยอีกแล้วทุกคนมาในเลยดอกเขานะเสียดายแต่คำโคตรแล้วนี่นกปลิวยิงกันเลยนกปลิวอีโตเพื่อได้ตรงอย่างเนาะนกตาวปู้ผู้เก็บน่ะก็จนเมื่อยเฮ้ยเมื่อยเก็บย่าถ่ายใช่ป่ะเฮ้ยFCถ่ายเฮ้ยFCเบิ่งช่อง3 ช็อตนึงเมื่อจะไปเก็บมันมีแต่น้ำกับน้ำเนื่อย เอาทุกคนเลยหลังจากปั่นนกแล้วก็เสร็จได้กลับบ้านกลับเหินก่อนบ้านนี้นอนคืนเดียวนึงไปหากินหวานนี่ก็พอได้แต่กิน
มื้อนี้ก็ได้ผู้ละ6-7ตัวมื้อบานแต่ละขอบใจที่ติดตามรับชมเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่ FC